เอ่อความฝันบ้าๆบอๆของเราก็เริ่มเมื่อสัก2 ปีกว่าก็บังคับคุณเต้นแกก็ไปไหมก็ถามมาอยู่กับปีเราก็แบบว่าก็กลัวเหมือนกันอ่ะแล้วก็เลยแบบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย แล้วพี่เต้นก็มากระซิบผมบอกว่ามึงอย่าเผลอนะมึงอย่าเผลอมึงตอบตกลงเอาไปกันจริงๆนะมึงก็เงียบเอาพูดจริงๆนะเป็นไอเดียที่ดีแต่ว่าไม่มีความกล้าพอที่จะ initiate trip แบบนี้ เหมือนทุกคนเนาะทริปในฝัน แต่ผมมาฝันเงียบ พูดตรงๆเลยถอดใจว่าจะไหวหรือเปล่าไหนๆเราชอบขับรถกัน เราก็ขับทางไกลกันมาเยอะ บอกว่าไปแบงคอกสตุตการ์ดกัน ก็เลยโอเคบอกคุณเอจะไปจริงๆใช่ไหมอยากจะไปจริงๆใช่ไหมคุณเอบอกใช่เป็นบัคเก็ตลิสต์เขาฟังแล้วเขาแบบมันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำ อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตน่ะ เป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film Swiss Wax in partnership with Tag Heuer Beer Singมันเป็นความคิดบ้าๆบอๆของพี่เองอะครับ คือรู้สึกว่าไปแบบ once in a lifetime trip นะกัน เดี๋ยวแก่กว่านี้ก็คงไม่ได้ไป พูดไปก็จะมีคนบอกพี่บ้าไปแล้ว2-3 เดือนผ่านไปเขาบอกเป็นความคิดที่ดีก็เลยรวบรวมคนได้ ตอนนี้ผมอยู่ที่โมร็อกโกพอดีนะ ก็เลยอาจจะมีเสียงแอมเบียนต์วันนี้เราจะมาพูดถึงทริปที่เรากำลังจะไปนะครับ ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราเลยก็ได้นะครับ เราจะขับรถจากกรุงเทพไปสตุตการ์ดใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 เดือนนะครับ ระยะทางประมาณ 22,000 กิโลนะฮะใครเป็นคนต้นคิดเรื่องนี้ก็ต้องย้อนกลับไปนะครับ จากทริปที่เราไปเวียดนามนะใช้พี่กิตินะครับเป็นคนช่วยนำทางก็คือ Trans-Asia Travel นะครับก็คุยกันนั่งคุยกันนี่แหละแล้วก็แกก็บอกเฮ้ยเนี่ยแกจัดทริปนะกรุงเทพปารีสเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกก็แล้วโอเคน่าสนุกเนอะน่าไปกันขับไปกันไหมเราไปสตุตการ์ดก็พออะไรเงี้ยคุณเอนะครับผู้มีอุปการะคุณของเรานะครับก็ฝังใจมากอยากจะไปมากแกก็ไปไหมก็ถามมาอยู่กับปีเราก็แบบว่าเราก็แบบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยโอเคพี่เดี๋ยวว่ากันนะหยุดงานได้เหรอไอ้2 เดือนอะไรเงี้ย คือพี่เอเข้าไปแล้วลมพี่เต้นอยู่พักหนึ่งละแล้ววันนั้นเราไปงานปอร์เช่ที่สตุตการ์ดแล้วเราก็กำลังปาร์ตี้กับพวก Executive ของปอร์เช่อยู่ เราก็เผลอแป๊บหนึ่งหันมาอีกทีก็เห็นพี่เอไปกอดคอ VP Marketing ของปอร์เช่ลามนีแล้วก็บอกว่า I will drive from Bangkok to Stuttgart เท่านั้นแหละบาสเตียนก็หันมาหาผมกับพี่เต้แล้วถามว่า Are you guys coming ถึงตรงนั้นมันก็ศักดิ์ศรีค้ำคอครับมันก็ต้องก็อาจจะดีนะ สิ่งที่เขาอยากจะทำนะครับเราก็ต้องสนับสนุนเนาะเราก็เลยตัดสินใจไปแล้วเราก็รวบรวมพลพรรคที่สามารถจะไปได้ สวัสดีครับ ผมชยานินเทพาคำครับ หรือชื่อเล่นว่าหนูนิน นั่งอยู่ที่อังกฤษจำได้เลย เพื่อนโทรมาบอกว่าอยากจะขับรถจากกรุงเทพไปสตุตการ์ดไหมผมก็ตอบว่าไป แล้วก็ทราบแค่นั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เวลาก็ผ่านมาร่วม 2 ปีนะ A ครับหรือใครๆเขาเรียกว่า AGT มีน้องรักคนหนึงชื่อเต้นนะครับเขาบอกว่าพี่ต้องไปมันเป็นโอกาสที่พี่ไม่ควรจะพลาดผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสดีในชีวิตนะเพราะว่าการเดินทางแบบนี้มันไม่ใช่ว่าใครจะไปก็ได้ ๆ สวัสดีครับอริศักดิ์ตั้งใจตรงตีนะครับที่เพื่อนเรียกกัน เหมือนทุกคนเนาะทริปในฝัน แต่ผมมาฝันเงียบๆทริปเยอรมันไปทริปที่เราบ้านรถอะไรกันแล้วเราก็จะกลับไปบ้านเกิดเขาระยะทางก็จะโอ้โหผ่านต้อง20 กว่าประเทศ อายุของเราอะไรของเราเราก็จะเบรกสถานที่เบรกของเราก็คือจอร์เจียที่เป็นระยะครึ่งทาง เพื่อทุกคนจะต้องกลับมาทำภารกิจที่เมืองไทย เช่นมาดูแลงานของตัวเอง หรือภารกิจที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ น่าจะสนุกทั้งเส้นทาง ทีนี้เรื่องจากทริปมันใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องใช้เวลาเตรียมการเหมือนกันเพราะว่าทุกคนคงไม่สามารถจะอยู่ดีหยุดงานได้ 2 เดือนอะไรเงี้ยเราไปปีหน้าแล้วกัน เพราะว่าทุกคนจะได้จัดการเรื่องสเกจ u ของตัวเองให้เรียบร้อยล่วงหน้าเลย1 ปีนะครับ ทริปนี้นะครับก็มีรถไป 7 คัน คนไป 13 คนนะครับ มีเต้นอูพี่ฟี่อาร์ตพี่ AGT พี่เอสุธิเดชพี่ฤทธิ์พี่แจ็คพี่ออฟ
ช่างอีก 2 คน แล้วก็สเตฟาน พี่หนูนิน 13 คนครบละ ใครเป็นคนชวนหูกูนี่แหละเสือกฟังไม่ต้องชวนกูหรอกก็อย่างที่บอกอะกูอยากไปอยู่แล้ว ไปไหวไหมไหวไม่ไหวนั่นอีกเรื่องนะตอนวันที่รู้เริ่มต้นว่าจะมีทริปแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าโอ้โหมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะมากหลายๆท่านบางท่านอาจจะโอ้ไม่ใช่ปัญหาแต่สำหรับผมอะทุกอย่างอะอาจจะถ้าฟังในคลิปเก่าๆผมเคยเล่าไปแล้วทำทุกอย่างหมดตัวหมดรวมถึงการเที่ยวครั้งนี้ด้วย ต้องทำเมื่อพอมีคนจุดประกายหูเราเอียงหูฟังเตรียมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็พร้อมจะโดดขึ้นรถเมล์ไปกับเขาไปด้วยต้องบอกไปคนเดียวก็ไม่สนุกหรอกครับถึงจะบ้าขับรถถ้าไม่มีหมู่คณะและไม่ได้ทำกันเป็นทีม หรือมีเพื่อนที่สนิทกันแล้วเราออกทริปด้วยกันอยู่ทุกปีสนุกทุกครั้งเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าความสนุกมันจะอยู่ในระหว่างทางแม้กระทั่งตอนขับรถแค่พูดวอแซวกันไปแซวกันมาแต่ไม่แน่ใจนะครับว่า2 เดือนมันจะเหลือเรื่องอะไรแซวกันลองดูการขับรถจากกรุงเทพไปถึงสตุตการ์ดเนี่ยมันไม่น่าจะง่ายอย่างที่ใครๆก็น่าจะทำได้แต่ว่าพอเรามานั่งคุยกันนะว่ารายละเอียดเดินทางยังไงอะไรยังไงเนี่ยก็ฟังแล้วน่าสนใจมากคือจริงๆตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วแหละตั้งแต่เต้นชวนแล้วแหละว่าไปไหนไปกันในการเดินทางทริปนี้เนี่ยเราก็แบ่งออกเป็น2 เลกด้วยกันนะครับเลกแรกเราก็จะใช้เวลาเดินทาง30 วันนะครับแล้วก็กลับมาพัก3 อาทิตย์นะครับทำงานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับไปเดินทางต่ออีก30 วันพอจะรู้บ้างก็ขึ้นลาวผ่านจีน แล้วก็ไปพวกคาซัคสถานก็ไปจบเลกแรกที่จอร์เจียแล้วเราก็บินกลับมาเพราะว่ามีหลายคนต้องทำงานประมาณ3 อาทิตย์ก็บินกลับไปใหม่กลับไปจอร์เจียใหม่แล้วก็เข้าอีสเทิร์นยุโรปอีสเทิร์นบล็อกทั้งหมดเซอร์เบียอะไรพวกเนี้ยเข้าออสเตรียแล้วก็เข้าเยอรมันคือเวลาในการขับอ่ะเพราะว่าบางวันอาจจะคุมเวลาลำบากถูกไหมเพราะว่าเรามีชัดเจนว่าวันที่ 1 2 3 4 5 A ถึง B ถึง C เนี่ยอันนี้มันฟิกแต่ว่าเวลาที่เราจะไปเผชิญเนี่ยบางทีช่วงระหว่างบอร์เดอร์เนี่ยอาจจะใช้เวลาในการเคลียร์เอกสารอะไรพวกนี้นานเพราะฉะนั้นเวลาขับมันก็จะน้อยลงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นอะไรที่คาดไว้ว่ามันอาจจะต้องเจอคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยไปโอเชียนมิวเซียมด้วยกันถูกไหมก็คิดเสมอนะว่าวันนึงจะกลับมาอีกนี่แหละก็คือความฝันว่าคราวนี้จะกลับไปแต่กลับไปโดยการขับจากกรุงเทพไปอ่ะใช่ไหมมันไม่เหมือนครั้งแรกที่เราไปนั่งเครื่องบินไปใช่ไหมเอารถอะไรไปคือทริปใหญ่ขนาดนี้นะครับเราก็โชคดีที่เรามีสปอนเซอร์ก็คือ Porsche Thailand นะครับ Porsche Thailand เนี่ยให้สปอนเซอร์ผมด้วยการให้ผมขับรถ Cayenne SE Hybrid นะครับคันที่ประกอบมาเลเซียเนี่ยใหม่ๆเลย1 คันนะครับที่จะเป็นรถเมนที่ผมจะขับมันน่าจะทำหลายหน้าที่ด้วยเป็นรถเมนด้วยเป็นรถกล้องด้วยขนของด้วยเป็นรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นรถอเนกประสงค์ส่วนคนอื่นก็เดี๋ยวให้เขาลองมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเขารถอะไรไปเอารถที่แบบสบายที่สุดไม่ต้องเข้าเกียร์ไปเรื่อยๆที่เอาดาก้าไปใช่ฮะมันก็เป็นรถ4 wheel บางช่วงแล้วแต่จังหวะของมันฉลาดใส่วอลไปแล้วเอาโลเคชออกแล้วมียางสำรองก็ประมาณนี้รถที่เอาไปคือ Porsche Cayman 987 ตัวแรกS 987S ที่เลือกคันนี้เพราะว่าเข่าไม่ค่อยดีแล้วคิดว่าขับเกียร์ธรรมดาไม่ไหวแน่นอน 2 เดือน 20,000 โลคันนี้เนี่ยมันเป็นเกียร์ Tiptronic ซึ่งมันอึดกว่าอดทนกว่าเกียร์ PDK ก็น่าจะปัญหาน้อยกว่าส่งไปซ่อมไปเซอร์วิสเพราะว่าจริงๆคิดว่าจะวิ่งกันแบบสแตนดาร์ดก็อาจจะมีทำตัวถังนิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนเครื่องสปริงทุกอย่างให้มัน 100% แล้วก็จะเติมแร็กใส่ไฟหน้าอะไรเงี้ยเพิ่มนิดหน่อยสำหรับเดินทางไกลเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนพวงมาลัยโอ้อันเนี้ยเรื่องยาวเรื่องมันยาวผมกับเต้นมีฝันอะไรบ้าๆบอมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเราก็ขยับตามฐานะของเราที่เราทำงานเมื่อวันนึงเราก็ยังนึกถึงสนุกคือเราทำตั้งแต่รถเก่า Porsche เก่าอะไรเก่าอัลฟาเก่าอะไรด้วยกันเวลาแล้วล่ะที่เราต้องทำรถร่วมกันคือวันนั้นเราก็โชคดีได้เพื่อนคนหนึ่งมาเขาก็ทำโปรเจกต์คือของเขาไม่สำเร็จแล้วเขาก็อะไรไปเขาก็ให้เราทำต่อโทรไปบังคับพี่เต้นเขาเฮ้ยกูจะซื้อรถแล้วนะมาหุ้นกันเถอะแล้วก็ไม่ต้องถามนะครับว่ามันเอาไม่เอาคือให้มันคือบังคับมันเลยโอเควันนั้นเราก็ซื้อมาด้วยกันแล้วเราก็ไม่จริงๆเราไม่ทันนึกว่าเราจะมีโปรเจกต์นี้อยู่แต่พอที่วันที่เราได้เรามาปุ๊บเนี่ยเราก็นั่งคุยกันหรือว่าเราเอาอันนี้ไปร่วมกันเลยดีกว่าไม่ต้องสนุกแน่ๆก็คือเราก็จะเอา996 C4S ที่เป็นโปรเจกต์ของเราเนี่ยไปปรากฏว่าพอตอนที่เราตัดสินใจว่าเราจะทำเนี่ยเวลามันเริ่มเหลือน้อยละมันก็ดูทรงๆแล้วมันก็เริ่มแบบทันมันน่าจะน้อย
เราก็ไปคิดแพลน B ตอนนั้นเราก็คุยกันกับเต้นว่าโอเคเราจะเอาอะไรไปดีเต้นก็โอเคก็อยากจะเอารถที่เรามีกันเนี่ยแหละแล้วก็เอาเก็บเอาไว้สุดท้ายเต้นก็เลือกที่จะเป็นเคแมนนะครับแต่ว่าคือผมเองอะดูทรงว่าเคแมนที่เต้นเนี่ยแม่งน่าจะเลยจีนไปนิดหน่อย คือเราไปลองมาแล้วกูไปลองขับมาแล้วกูลองเทสมาแล้ว ผมไม่เชื่อมัน ไป ครับ ได้ ผมไม่เชื่อมันว่ารถมันจะไปได้ถึงมาร้องไปได้ผมว่าก็ไปได้ผมไม่ได้เถียงว่าไป แต่จะถึง ไม่ได้ ไม่รู้ ผมว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละ ประมาณแถวทะเลทรายจีนน่ะก็เลยโอเคเราก็เลยอ่ะไปใหม่ไปที่คเยนผมที่เราก็เลยบอกโอเคงั้นก็เราได้คเยนจากทาง Porsche Thailand มาที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเราคราวนี้ก็เลยผมก็มีคเยนคันหนึ่งที่เป็นคูปเหมือนกันลักษณะเดียวกันก็เรียบร้อยครับตกลงว่าเราจะเอาไปตอนนั้นก็เลยลงทุนไปเปลี่ยนล้ออีกสั่งซื้อล้อมาเพื่อที่จะโอเคอันนะให้มันไหนๆจะเอาไปก็มันมีธีมหน่อยเพราะล้อที่รถผมเองเนี่ยมันเป็นล้อ22ซึ่งมันไม่เหมาะกับนั่นเราก็ไปสั่งล้อ20มาเพื่อที่จะไปกันในระหว่างที่เราซื้อล้อแล้วก็รอพี่เต้นเขาก็เริ่มงุนง่านอยู่นิดนึงว่าแบบทริปมันไม่หลอกทริปมันไม่แบบไม่ได้ดูคือมันอยากให้มีกิมมิคของ Porsche เนาะคือจริงๆทริปมันควรจะเป็นแบบทริปคเยนอย่างเดียวมันก็ดูกระไรอยู่ก็ปรากฏว่าก็ต้องขอบคุณพี่เราอีกอะผมที่บอกว่าพี่เจ้าของที่ทำให้ทริปนี้มันเกิดขึ้นนะครับก็บอกว่าแกมีคันหนึ่งจอดอยู่ข้างหลังนี่เนาะคือมันเหมาะสมที่สุดคือในมุมผมอ่ะเราคุยกับเต้นไว้ว่าจริงๆมันเหมาะสมแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าพี่เขาคิดแบบเราไหมคือที่มันเหมาะสมก็คือว่ามันเป็น Thailand Limited Edition คือถ้าเราได้เอามันขับไปเยอรมันจะกลายเป็นแบบโหคนเยอรมันจะเห็นนี่เป็นเวอร์ชั่นที่มีที่เมืองไทยเท่านั้นเนาะมันเป็น good story แต่ว่าเราไม่แน่ใจคือต้องบอกว่าเราต้องเกรงใจเขานะครับเพราะพี่รถคันหนึ่งมันไม่ใช่ถูกๆปรากฏว่าความกล้าหาญของพี่เต้นเขามีอยู่นะนั่นเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะผมไม่ลอกเลียนแบบก็ปรากฏว่าเขาก็ไปคุยแล้วปรากฏว่าพี่เอแกคลิกจริงๆแกบอกใช่ว่ะแกอยากเอาไปเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นเปลี่ยนโปรเจกต์อีก ไม่คือตอนนั้นน่ะกูคิดว่าถ้าเราแบบไประหว่างทางอ่ะแล้วเราก็เนี่ยตอนแรกผมก็ตีคิดเหมือนกันนะว่าจะเอาคันนี้มาแล้วก็บอกอ้าวแล้วทำไมไม่บอกกูแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราถามกันไปเลยดีกว่าใช่ป่ะให้แกตัดสินใจเพราะแกก็เราคบกันมาอย่างนี้เราแกโอเคไม่โอเคแกก็บอกเองใช่แล้วสุดท้ายแกกลายเป็นอินซิสใช่แกแบบเฮ้ยพวกมึงกูกล้าให้เอาไปอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบโหเราก็แบบคือจริงๆผมอะฟินนะต้องบอกว่ารถสีเดียวกับผมแต่โอเคผมเป็นรุ่น Carrera T เราจะได้ฟินเหมือนแบบโหนี่กูขับรถตัวเอง นะครับแล้วก็โอเคอย่างที่บอกจริงๆฟินที่สุดมันคือ Thailand Limited Edition มันไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้แล้วที่พอเราไปถึงเนี่ยคนทางนู้นแน่นอนครับ Porsche มันเป็นที่บ้านเกิดเขามันเป็นเรื่องปกติแต่เขาจะไม่เห็นรุ่นนี้แน่ๆเพราะว่าเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นของเมืองไทยจริงๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็ตอบโจทย์ตรงไปหมดว่าโอเคพี่เอก็จะได้นำรถของแกได้กลับไปแล้วก็ไปสร้างเป็น historic memory ว่าเฮ้ยรถคันนี้ของแกเนี่ยครั้งหนึ่งเคยขับกลับไปที่เยอรมันนะครับเพราะรถคันนี้ได้ประกอบที่เยอรมันจริงๆคิดอยู่มาหลายครั้งนะครับว่าการเดินทางแบบนี้เนี่ยการที่จะเอารถอะไรไปมันมีความสำคัญมากเพราะว่ารถคันนี้ก็คงจะอยู่กับเราไปจนวินาทีสุดท้ายแหละมีเหตุจำเป็นจริงๆเราคงจะไม่ขายเขาก็เลือกดูแล้วทั้งหมดเนี่ยผมเอารถที่ผมมีแล้วขับยากที่สุดดูแล้วมันน่าตื่นเต้นที่สุดไปเอารถ Porsche 911 Carrera 3.2 รถ Tatil Safari Rally ทำไมถึงเลือกเอารถแรลลี่ไปอันนี้หลายคนถามผมมากเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเป็นรถแข่งมันจะต้องแข็งมันจะต้องเดินทางลำบากแต่ว่าการที่ผมแข่งแรลลี่มาเนี่ย2 ปีที่ผ่านมากับรถคันนี้สิ่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกได้ก็คือช่วงล่างเขาให้ตัวค่อนข้างเยอะมันสบายมันไม่ต้องคอยระมัดระวังอะไรเลยรถมันสูงแล้วก็เบาะแรลลี่ของทัตทิลเขานั่งสบายมากๆแล้วก็เราขนาดเราบั๊มลอยเป็นเม็ดๆมาแล้วเนี่ยลงมาเรายังไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยพอนั่งเดินทางไกลมันน่าจะเป็นเบาะที่สบายกว่าเบาะสแตนดาร์ดของรถด้วยซ้ำครับก็เลยคิดว่าจะเอาคันนี้ไปก็เป็นรถที่
หลายท่านที่เคยติดตามผมเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณเต้นท้าผมไว้ว่าทำรถแนวแรลลี่มาแล้วจะแข่งจริงไหมผมก็ต้องเปลี่ยนจากรถที่เป็นรถบ้านเป็นเชิงท่องเที่ยวที่ยกสูงเป็นแรลลี่เนี่ยไปทำเป็นรถแข่งจริงแล้วเสร็จแล้วคุณเต้นก็ชวนผมกรุงเทพสตุตการ์ดอีกผมก็ต้องเปลี่ยนจากรถที่เป็นรถแข่งกลับมาเป็นรถบ้านเป็นรถแรลลี่ที่เดินทางไกลได้แล้วพอเสร็จเดินทางทริปนี้เนี่ยผมก็จะต้องรีบเอารถใส่เรือกลับมาเมืองไทยให้เร็วที่สุดเพราะคุณวิชาร์ด ทัตทิวเขาก็จะมาขับรถผมแข่งสนามที่ 4 ของปีนี้ในเมืองไทยเพื่อเพื่อนครับทำได้ทุกอย่าง ก็จากรถแข่งซึ่งมันเป็นไลท์เวทกระจกรอบข้างยกเว้นกระจกหน้าจากเดิมที่เป็น plexiglass เนี่ยเปลี่ยนกระจกหลังกลับมาเป็นกระจกแท้เพื่อเก็บเสียงถ้อยเสียก็ต้องไปทำนะครับให้มันเงียบนะครับไม่งั้นเราจะเดินทางไกลลำบากไม่ว่าลำบากต่อตัวเองต่อสุขภาพหูแล้วเนี่ยยังลำบากต่อการข้ามแดนในแต่ละประเทศด้วยแต่ศึกษาเรื่องกฎระเบียบข้อบังคับว่ารถที่จะข้ามด่านแต่ละด่านเนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างที่เราจะต้องเอาไปนะครับเราไลท์เวทเราใช้ของที่มีเพื่อความจำเป็นเท่านั้นเนี่ยเราก็ต้องเสริมความจำเป็นขึ้นไปอย่างเช่นที่ใส่ขวดน้ำผมใส่หน้าจอเพื่อที่จะดูทางเพราะว่าการขับรถเดินทางไกลเนี่ยสำคัญที่สุดเลยถ้าเราสามารถที่จะมองเห็นทางข้างหน้าได้ว่าโค้งซ้ายหรือโค้งขวาโค้งลึกหรือโค้งไม่ลึกซึ่งบางที GPS นี่มันช่วยเราได้ยิ่งโค้งที่รับตาอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่ายังไงผมก็ต้องหาจอมาติดไว้กับกระจกหน้าแล้วก็บลูทูธกับโทรศัพท์เพื่อเปิดเส้นทางนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นที่ใส่ของที่ใส่สัมภาระที่เราเดินทางจริงเพราะว่าในรถแข่งมันจะไม่มีที่ใส่อะไรเลยมันจะมีล้นๆกับโรบาร์เท่านั้นนะครับรถแข่งผมนี่มีแอร์อยู่แล้วผมยังไม่เคยถอดแอร์ออกเลยใช่เพราะว่ารถแข่งเนี่ยมันไม่มีระบบไล่ฟ้าแล้วก็บ้านเราฝนตกตลอดเพราะฉะนั้นการที่ผมขับรถแล้วผมเปิดแอร์อยู่ในรถเนี่ยมันช่วยทำให้มันไม่เกิดฟ้าเวลาฝนตกแล้วแข่งเมืองไทยครับทั้งปีเราก็โดนฝนเกือบทุกสนามโดนมากโดนน้อยถ้าเกิดช่วงหน้าฝนในช่วงกลางปีนี่จะโดนฝนหนักมากรถแข่งมีแอร์อยู่แล้วแต่ที่ติดเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเป็นฮีตเตอร์เพราะว่าเดินทางเนี่ยเราต้องขึ้นเป็นเหนือของจีนเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่าจะหนาวคาซัคสถานจริงๆก็น่าจะเย็นผมก็จะมีฮีตเตอร์เป็น portable heater เอาของรถสมัยใหม่มาแปลงติดก็จะติดไว้2ข้างซ้ายขวาสำหรับคนนั่งกับเรานะครับแล้วเป่าลงล่างเพราะความร้อนจะลงจากที่ต่ำขึ้นที่สูงอยู่แล้วก็ทำประมาณนี้ครับคือผมโดนทิ้งไงครับตอนแรกเพื่อนๆจะเอารถเก่ากันไปมีถอยหลังไปถึง3-5-6นะเพื่อนๆเนี่ยแต่ในที่สุดแล้วเพื่อนๆก็เปลี่ยนมาเป็นรถใหม่กันหมดแต่ผมก็ยังยืนหยัดครับว่ารถคันนี้เป็นรถที่ผมเพิ่งทำมาก็จริงแต่มันมีความผูกพันเยอะนะครั้งนี้ผมเตรียมรถแบบประเภทที่ได้รับการเซอร์ติฟายโดยราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาเนี่ยให้เหมือนกับพาสปอร์ตมากับรถคันนี้ผ่านมาตรฐาน FIA เราได้พาสปอร์ตมาเราไปที่ไหนก็ได้ในโลกนี้คือการเดินทางไกลเนี่ยเราก็ต้องมีทีมเซอร์วิสนะเพราะว่าอย่างน้อยแบบเล็กๆน้อยๆเราก็อย่างน้อยซ่อมข้างถนนได้สำหรับการเดินทางไกลในครั้งนี้เนี่ยผมก็ดีใจที่เพื่อนๆเปลี่ยนมาเป็นรถใหม่กันเพราะว่าอย่างน้อยเราก็เอาอุปกรณ์สื่อสารเข้าไปเสียบคอมพิวเตอร์แล้วก็กลับไปหาศูนย์บริการให้เขาช่วยเหลือเราได้นะครับแล้วก็นั่นในเรื่องของซอฟต์แวร์ในเรื่องของฮาร์ดแวร์ถ้าอุปกรณ์อะไรมีปัญหาเนี่ยผมก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไปแล้วก็เตรียมทีมงานไปอีก2คนเราได้แข่งรถมา2ปีเต็มแล้วเราได้รู้ว่าไอ้จุดอ่อนของรถมันมีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างนะครับอย่างปั๊มติ๊กผมก็เตรียมไปเผื่อจริงๆผมต่อปั๊มติ๊กเป็น2ระบบด้วยซ้ำปั๊มติ๊กตัว1ที่มันพังผมมีปั๊มติ๊กแบบตัวที่ปั่นเศษเนี่ยเป็นตัวแรงอัดทับเข้าไปอีกนะครับอันนี้คือรถของทัตทิวซาฟารีแรรี่เนี่ยเขาต้องไปเจอน้ำมันที่มันหลากหลายแล้วไปเติมในที่ธุรกันดารเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะเจอเศษเจออะไรที่มันลงเข้าไปในถังน้ำมันมันมีเขาก็เลยมีระบบอันนี้ซึ่งผมเห็นว่าดีมากเลยผมก็เลยจัดระบบเข้ามาทั้งชุดเลยก็คือมีปั๊มติ๊กปกติกับปั๊มติ๊กตัวที่2ไว้สำหรับอัดแรงเลยครับก็จะเป็นแนวป้องกันการเกิดปัญหาระหว่างการเดินทางนะครับในรถเองตอนนี้ก็เตรียมมากไปกว่านั้นอีกเพราะว่ากล่องอิเล็กทรอนิกส์เราก็สามารถที่จะใส่โปรแกรมการปรับจูน ignition system ได้เวลาที่น้ำมันมันค่ามันไม่ถึงเนี่ยผมก็สามารถที่จะเป็นลูกบิดเหมือนวอลลุ่มวิทยุ
ทีมเซอร์วิสนี่เป็นทีมที่สำคัญมากนะถ้าเราไม่มีเขานี่เราจะเดินทางแบบไม่มั่นใจเลยอ่ะคนหนึ่งคืออาจารย์มอกนะครับคุณวิทยาเลิกจันทร์ซึ่งเป็นแชมป์เอเชียแปซิฟิกแรลลี่นะครับมาหลายสมัยแล้วก็ยังเป็นแชมป์ในประเทศไทยอยู่แรลลี่มาแค่37 ปีเองเป็นอาจารย์สอนขับรถให้ผมอีกนะครับคนที่2ที่ผมพาไปก็คือโจ๊กก็เป็นผู้จัดการทีม2คนเนี่ยรถผมไปไหนก็ได้แล้วแหละเพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรมีอะไรก็เปลี่ยนได้หมดที่สำคัญเนี่ยคือ2คนนี้ยังช่วยรถเพื่อนๆได้อีกในกรณีที่เพื่อนๆมีปัญหาเนี่ยอย่างน้อยนะครับเราก็สร้างระบบขึ้นมาที่จะเสียบคอมพิวเตอร์เพื่อคุยกับในเมืองไทยหรืออาจจะถ้ามีความจำเป็นก็คือไปที่ศูนย์ Porsche ที่ประเทศอื่นๆนะครับที่จะขอความช่วยเหลือให้เขารีโมทเข้ามา PVS เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาได้ครับไปครับรถเซอร์วิสเนี่ย รถเซอร์วิสเนี่ยผมก็หารถที่อึดถึกทนที่สุดเลือกตัดสินใจที่จะเอา Toyota Land Cruiser 79 Series Single Cab แล้วก็ใส่ Canopy ข้างหลังเพื่อไว้ขนของก็คือรถเนี่ยสำหรับขนของได้เยอะที่สุดโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ส่วนที่นั่งก็มีอยู่2ที่นั่งก็คือพอดีกันก็คือเราเอารถไป2คันคนขับรถได้3คนแล้วก็เวียนกันมันก็จะมีคนหนึ่งที่จะได้นั่งพักนะครับในขณะที่2คนไปขับรถไม่รถเซอร์วิสก็รถแรลลี่ผมรถแรลลี่มี2เบาะก็เอาเพื่อนมานั่งได้นะครับแต่ว่ารถเซอร์วิสก็มี2เบาะเหมือนกันก็นั่งไป2คนก็สลับกันนะครับพี่เป็นห่วงรถใครมากที่สุดที่ไปเนี่ย รถใครที่อายุเยอะที่สุดอ่ะ ก็น่าจะคันนั้นแหละครับ จริงๆมันก็คือรถเก่าผมนะ ก็เหมือนไปเที่ยวด้วยกันแหละหมุนนั่งสลับขับหลายๆคันน่ะคือช่วยกันขับแหละเพราะว่าระยะทางขนาดนั้นอ่ะขับคนเดียวไม่น่าจะไหวเพราะบางวันขับตั้งเกือบ1,000 กิโลก็มีนะใช่เพราะว่าพี่ดูตารางแล้วมันก็แบบมันก็บางวันมันช่วงไม่เยอะแต่ว่าทางอาจจะแบบวิ่งบนเขาคดเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นรูปวิวระหว่างทางที่ไปเนี่ยน่าจะสวยมากๆก็อยากให้ทุกคนน่ะติดตามดูว่าทริปนี้เนี่ยเราจะเจอวิวสวยๆเจอเรื่องสนุกๆมากแค่ไหนเตรียมตัวยังไงผมก็อย่างแรกเลยก็ออกกำลังกายนะครับอย่างสม่ำเสมอมาเป็นเวลา 2-3 เดือนละโดยเฉพาะทำคาร์ดิโอนะครับเพราะว่าเรามองสเกจช่วงขับรถเนี่ยมันขับค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ขับทุกวันถึงแม้ว่าเราเตรียมคนสามารถจะสลับกันขับรถได้โดยที่ถ้าวันไหนใครเหนื่อยเนี่ยก็เอาอีกคนนึงมาขับได้ช่วยกันได้นะก็พยายามเดินสายพานบ้างดูแลตัวเองไปหาหมอทุกคนที่รู้จักตรวจแม่งให้เรียบร้อย ชัวร์ว่าขนยาไปพอเท่านั้นไม่คิดมากไปถึง ก็มีเรื่องฟิตเนสเรื่องเทรนนิ่งเรื่องคาร์ดิโอนิดนึงยืดพิลาทิสเยอะหน่อยยืดเส้นยืดสายรอไว้เพราะมันต้องนั่งรถขับรถนาน 20,000 กิโล2 เดือนก็ใช้ได้อยู่เตรียมตัวไม่ให้บาดเจ็บเตรียมสภาพจิตใจก่อนนะครับเพราะผมคิดว่าถ้าจิตใจเราแข็งแรงเนี่ยร่างกายเราก็จะแข็งแรงตามนะครับเพราะฉะนั้นก็ออกกำลังจิตเยอะๆหน่อยช่วงนี้ออกกำลังกายบ้างเริ่มต้นแล้วนะครับเราเหลือเวลาอีกเดือนกว่าเราก็จะเดินทางเราเตรียมใจก็คุยกับภรรยาเยอะๆนะครับแล้วก็เราก็บอกที่ทำงานไว้แล้วผมว่าเตรียมใจเนี่ยจริงๆแล้วมันสำคัญมากเพราะว่าเรากำลังจะเดินทางไกลนะครับเราต้องไปด้วยความปลอดโปร่งเราไม่ใช่ไปแบบมีพะวงมีอะไรต้องคอยระมัดระวังหรือคอยเป็นห่วงอยู่ข้างหลังเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราพูดคุยกับครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญเราต้องทำให้เขารู้ว่าการเดินทางของเราปลอดภัยแล้วก็เขาก็สามารถที่จะติดต่อเราได้ตลอดเวลาอันนี้เป็นการเตรียมใจขั้นที่1ส่วนการเตรียมใจขั้นที่2ก็คือการเดินทางส่วนใหญ่ของผมก็10 วัน15 วันนะครับแต่ยังไม่เคยเดินทางไกลนานขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมใจเผื่อว่าสุขภาพจิตเราต้องดีก่อนสุขภาพกายถึงจะดีตามมานะครับแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อเตรียมร่างกายครับคือเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยสุขภาพอันดับแรกเลยเพราะว่าเดินทางไกลขนาดนี้1เราไม่ควรป่วยเพราะมันจะไม่สนุกแล้วก็มันจะต้องช่วยกันช่วยกันขับช่วยกันดูทางช่วยกันหลายๆเรื่องยกของอะไรพวกนี้มันต้องมีแต่หวังว่ารถคงยังไม่เสียนะเพราะว่าช่วยซ่อมรถมันจะเป็นบางทีมันก็ต้องทำแต่หวังว่ารถคงไม่เสียเนี่ยเดือนนี้ก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยเราเริ่มเตรียมตัวฟิตร่างกายสิ่งที่เราควรจะทำที่สุด ผมไม่รู้ว่าคนอื่นทำหรือยังนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยเราได้ทำแผนไว้แล้วโอเคก็คืออย่างที่บอกว่าเราฟิตร่างกายเที่ยวนี้เนี่ยไม่ต้องเน้นลุคเท่าไหร่นะเสื้อผ้าเนี่ยเขาบอกมาแล้ว
เพราะว่าเราจะมีเวลาน้อยมากเนื่องจากว่าเราจะต้องขับรถทุกวันย้ายที่ทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าเราต้องซักแห้งเร็วไม่ต้องหล่อครับ แต่เราก็มีนะเราทำกันบ้านกันมานะครับเราไปช้อปปิ้งคือเราจะมีเวลาแค่คืนเดียวเรายังคุยกันเล่นๆเลยเราก็จะทำแบบเหมือนรถที่เขาชอบตากตามที่ปัดน้ำฝนอ่ะถ้าเสื้อไม่แห้งเดี๋ยวเราไปแปะไว้ มันดูแบบ คือคิดว่าจะได้อะไรจากทริปนี้คือเรื่องมิตรภาพมันเรื่องใหญ่ของผมอยู่แล้วนะแต่ว่าคนที่ไปก็เป็นคนที่เราสนิทแล้วรักกันอยู่แล้วนะครับเราก็คิดว่าเราคงได้เป็นเมมโมรีที่เป็นเมมโมรีที่อาจจะจดจำไปจนวันตายหรือว่าเป็นอะไรที่เราไปโม้ได้ เป็นอะไรที่เราสามารถจะไปคุยได้ว่าเฮ้ยกูทำมาแล้วกูขับรถจากกรุงเทพไปสตุตการ์ดมาแล้วนะครับแล้วก็อยากไปจบที่หน้ามิวเซียมถ่ายรูปหน้ามิวเซียมว่าเราไปถึงมันก็คงจะเป็นแอดเวนเจอร์ในระดับหนึ่งไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรแต่ได้ความสะใจ พี่ว่ามันก็เป็นกลุ่มก้อนกันดีอะแล้วก็คนเราก็คุ้นเคยกันพี่ว่ามันน่าจะสนุกก็คือไปกับเพื่อนๆก็ประมาณนี้อาจจะแก่สุดแต่ก็มีคนไปด้วยก็โอเคไปให้ถึงครับทำยังไงก็ได้ไปให้ถึง ก็ตื่นเต้นแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นการเดินทางที่ได้เปลี่ยนปกติเราจะไปประเทศหนึ่งก็ขับรถเราก็จะไปซึมซับ culture ประเทศนั้นผมเชื่อว่าการที่ border ของแต่ละประเทศมัน connect กันไม่ว่าจะอารยธรรมก็ดีหรือการพัฒนาของคนก็ดีหรือ culture ก็ดีเนี่ยมันมีความเบลนด์ไล่ลงมาโดยเฉพาะเส้นทางนี้มันใกล้ๆเส้นทางสายใหม่เนี่ยมันก็จะมีการสืบสานวัฒนธรรมแต่ละชนชาติแต่ละประเทศต่อกันมันจะได้ทำให้อยากเข้าใจว่ามันจะทำให้ผมเข้าใจเรื่องของ connectionของคนของวัฒนธรรมของความคิดของความเชื่อต่อๆกันมาได้ทั้งทวีปว่าโลกมันควรจะเป็น one world อ่ะมันควรจะต้อง connect อ่ะอันที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าผมควรจะได้ความภูมิใจในตัวเองเพราะว่าไม่เคยบอกใครเลยนะครับว่าหลายครั้งที่นึกถอดใจอ่ะการเดินทางเนี่ยพูดตรงๆเลยถอดใจว่าจะไหวหรือเปล่าถอดใจว่าแบบคือขับรถทุกวันนะมันเหมือนกับไม่เหมือนทริปแลนด์ไดรฟ์ที่เราไปกันมันเหมือนสปรินต์อันนี้เราไปขับกัน 3-4-5 วันจบแล้วก็กลับบ้านพักแต่ว่าทริปนี้มันคือเดือนหนึ่งกับอีกเดือนหนึ่งคือมันคือวิ่งมาราธอนนะครับมันต้องการความอึดต้องถึงได้บอกว่าเราต้องเล่นที่สุขภาพจิตสุขภาพกายแล้วที่สำคัญก็ต้องดูแลตัวเองระหว่างทริปที่ดีคือต้องนอนพักเยอะต้องทานอาหารให้ได้แล้วก็ต้องขับรถอย่างระมัดระวังเพราะเราต้องการความปลอดภัยคือมันก็บ้ามากอยู่แล้วอ่ะคือเดินทางเอารถใหม่ๆไปคงสบายกว่านี้เยอะรอดไหมครับรอดครับเราต้องคิดว่าเรารอดครับเราต้องรอดเสมอคือประสบการณ์ชีวิตแหละอันนี้มันเป็น once in a lifetime experience นะเป็นประสบการณ์ที่อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตน่ะคือระหว่างทางอ่ะน่าจะเป็นอะไรที่สวยงามนั่นแหละคือสิ่งที่คาดฝันนะแล้วความสนุกของพวกเราอ่ะเพราะพวกเราเวลาอยู่ด้วยกันนี่มันก็สนุกอยู่แล้วไงใช่ไหมหัวเราะกันจอดอกเป็นเรื่องปกติโอ้โหผมคิดว่าผมไม่น่ามีอะไรต้องเสียนะ คือถามว่าจะได้อะไรจากทริปนี้เหรอก็คือทุกอย่างผมน่าจะได้หมดเมื่อวานผมไปขอวีซ่าเล่าเรื่องนิดนึงแล้วกันแค่ขอวีซ่าก็สนุกแล้วอ่ะ ขอวีซ่ายังโดนเจ้าหน้าที่เขาเดินลงมาว่าเสียงเบาๆหน่อย คือเขาจะไม่ให้พวกมึงก็ตรงนี้แหละ คือเราสนุกกันตลอดทางนะครับก็ต้องบอกว่าทุกๆโมเมนต์ที่เราเริ่มต้นกันทุกๆโมเมนต์ที่เราคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะมีการล้อเล่นกันแย่กันอำกันอะไรกันตลอดเวลาด้วยวัยนี้แล้วนะครับเราฝันที่จะไปแล้วเราทำตามฝันเราได้ผมแน่นอนก็คือสิ่งเหล่านั้นเราควรจะต้องทำให้มันสนุกทุกเวลาทุกช่วงโอกาสเพราะฉะนั้นในมุมผมคิดว่าเราผ่านการออกทริปเกิดปัญหาหงุดหงิดอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายอ่ะมันก็จะผ่านแล้วจบไปด้วยดีผมคำว่าด้วยดีก็คือไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่มีความสนุกร่วมกันมีความทุกข์ร่วมกันผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นทริปที่ดีแล้วด้วยความโชคดีที่ทุกวันนี้เรามีพี่เต้นพี่อู๋ดูโออยู่พี่เอพี่หนูดูโง่ที่เราจะทำที่เป็นโซเชียลเราจะได้แชร์ความสนุกที่พวกเราจะเจอให้กับคนอื่นได้ดูสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นอินสไปร์ให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับอาจจะมีวิธีคิดไม่เหมือนกับคนรุ่นเก่าอย่างพวกเราแต่ผมเชื่อว่าถ้าเขาได้ดูอ่ะมันจะมีความสนุกถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะเก็บความสนุกไว้ในหมู่พวกของเราเองแต่วันนี้เราสามารถได้แบ่งปันความสนุกที่พวกเราจะเจอให้คนอื่นได้ดูก็ฝาก
ผู้ติดตามนะครับFC ของเต้นอูดูโอแล้วก็ FC ของทริปที่เราจะไปเนี่ยยังไงก็ตามดูว่าคงมีอะไรสนุกเพราะว่าอย่างเต้นอูดูโอน่าจะมีโพสต์ทุกวันใช่ไหมเราจะมี Instagram นี่นะครับ Instagram ของเรานะครับตามดูพวกเราได้ ซึ่งเราก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยเรามีสปอนเซอร์หลาย ๆ เจ้าที่เข้ามาช่วยทริปนี้นะครับ Midas Window Film นะครับโอเคครับตอนนี้ก็มาที่ Midas Window Film เพื่อจะมารับเจ้า Cayenne S E Hybrid ของเรานะอันนี้คือจะเป็นคันที่ผมขับไปตอนนี้มาติดฟิล์มกันความร้อนของ Midas Window Film นะครับโอเคอันนี้ก็คือติดฟิล์มกันรอย Midas Window Film ใช่ค่ะ แล้วก็ติดฟิล์มกันแสงรุ่นอะไรนะ โฟโตโคมิกค่ะ โฟโตโคมิกโอเค 30% ไม่รู้ 70% เอาแสงเข้าแค่ 70 ใช่ โอเคอีก 30 มึงไม่ต้องเข้าเนี่ยสวยเลย เข้าได้ทุกประเทศค่ะที่พี่ขับไปยุโรป ใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะจะได้มีปัญหา เพราะว่านี่มันไม่เพราะว่าเขาบอกหลายประเทศมันไม่ติดฟิล์มอันนี้ก็ค่อนข้างจะใสอยู่ ค่ะ ทีนี้ก็คือมันจะมีเดี๋ยวนี้นุกจะมีไอ้ชุดนี้ด้วย ใช่ค่ะ ชุดของ Swiss Wax ใช่ค่ะ ใช่ป่ะ ใช่ค่ะ มันคืออะไรฮะ มันคือชุดที่เอาไว้ดูแลรถหลังการ อ่า ติดตั้งฟิล์มกันรอย มันทำให้ฟิล์มนุ่มเหมือนผิวหน้าคนนะคะถ้าทาครีมหน้าก็จะนุ่ม คืออันเนี้ยมันเป็นสำหรับpaint protection film ใช่ค่ะ แต่ว่าสำหรับรถเก่าก็มีรถคลาสสิกที่ไม่ติดก็มี ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเซตที่แบบว่าซื้อกับนุกไว้แล้วก็เก็บไว้ที่นุก ใช่ค่ะ แล้วว่าเอาเข้ามาเซอร์วิส ใช่ค่ะ หรือไปที่บ้าน ใช่ค่ะได้หมดค่ะ เพราะว่าผมลองมาแล้วมันมากเลยนะ เงาวับเลยนะ เงาค่ะ ไหนเปิดดูสิ ของ คะ พี่เต้นจะมีชุดนี้ด้วยนะคะ มี มีอะไรมีด้วยเหรอเนี่ย wax อันนี้ของแพงนี่ครับ ใช่ค่ะ คุณ อันนี้ ผมไม่เห็นคุณถามผมเลยว่าจะเอาหรือเปล่า บางครั้งนุ้งก็ขโมยของพี่ไปให้พี่ราจิต อ๋อโอเคได้ถือว่าแบ่งกันใช้แล้วกันเฮ้ยแต่อันนี้ดีจริงๆอันนี้ที่ใช้ตอนแรกๆกับไอ้คันเขียวมันเป็นคานูบ้าแว็กซ์นะครับหอมด้วยอันไหนในเซตมีอะไรขายของหน่อยสิ เขา อ๋อเหรอ ในรถปอร์เช่เลย อ๋อเหรอ อ่า อ๋อนี่คือแต่ของเราเขาไม่แถมนี่ ใช่ ก็คือมันก็จะมีพวกคลีนเนอร์นี่ข้างใน ใช่ค่ะ ข้างนอกใช่ป่ะ ค่ะ แล้วก็ไอ้พวกพลาสติกดำๆนี่คือมาเป็นเซตอันนี้ก็จะเป็นของเราเลยไม่มีรถคนอื่นมาใช้ ใช่ เหมือนฝากเหล้า ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะเหมือนฝากเหล้าใช่ไหมฮะแต่นี้ ใช่ค่ะ เราฝากแว็กซ์นะฮะ ใช่ค่ะ โอเคเยี่ยมนะครับ จะเป็นผับเป็นบาร์ขึ้นทุกวันแล้ว คือคันนี้มันมีสตอรี่อยู่ว่ามันเป็นรถที่เกิดขึ้นที่มาเลเซีย ค่ะ แล้วก็จะขับมันกลับไปบ้าน ไปบ้าน สตุตการ์ดเด็กที่เกิดเมืองนอกไง เป็นลูกครึ่ง จะพากลับมาเตอร์แลนด์มันเป็นสตอรี่ของเขาโอเคครับมามีมิชลินนะครับ BF Goodrich ยางเนี้ยก็คือเป็นเซตใหม่เกับทุกคันเลย ผมบอกก่อนว่ายางที่ติดรถมาไม่ใช่ไม่ดีนะ เป็นของแฮงลุกเป็นยางที่ผลิตมาสำหรับ Porsche โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าเราชอบมิชลินเราก็เลยอยากจะลองใส่มิชลินดูนะครับมิชลินพลอตสปอร์ต SUV จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด 5 เส้นเนี่ยเพราะว่ามันจะมีเส้นหนึ่งมันจะเป็นยางอะไหล่สำหรับออกทริปซึ่งผมจะมีล้ออะไหล่ที่ทาง Porsche Thailand ให้มาด้วย1ล้อเราก็จะเป็น1ล้อ1ยางนะครับเพื่อเผื่อเป็นสแปร์ไว้ถ้าระหว่างทางมันมีการยางรั่วที่ซ่อมไม่ได้จริงๆหรือใช้เวลามากจริงเราก็สลับทีนี้บอกว่าทำไมมันแค่เอาไปแค่อันเดียวเพราะว่า1เนี่ยพื้นที่การขนของเนี่ยมันไม่เยอะมันน้อยนะครับ2ก็คือยางหน้าเนี่ยมันเอาไปใส่หลังได้บอกว่าอย่าลืมว่ามันเป็นแค่สแปร์ก็ทุกคนก็จะมียาง1วง1เส้นเราต้องขอบคุณมิชลินนะครับที่มาสปอนเซอร์ทริปนี้ทั้งทริปแล้วก็รถทุกคันนะครับแล้วเราคงจะได้รีวิวแบบยาวๆ 20,000 โลเป็นยังไงผมว่ามันก็สนุกดีไปก็ต้องขอบคุณทางมิชลินกับ BF Goodrich ด้วยนะครับแล้วก็รถเซอร์วิสของคุณหนูยินก็ต้องเป็น KO3 ไปนะครับรถของอู่ก็จะเปลี่ยนยางไปด้วยเหมือนกันเป็นมิชลิน PS5 ก็เราไปทริปนี้เราคงได้ทดสอบอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณไลกานะครับที่จะสนับสนุนกล้องที่จะมาถ่ายทอดวิดีโอกับภาพนิ่งของทริปนี้นะฮะแม้กระทั่งการถ่ายทำของเรื่องนี้ก็ยังดีที่มีสเตฟานบ็อกเนอร์ไปด้วยก็คือหนังสือเคิร์ฟซึ่งเขาก็จะมาด็อกิเมนต์ทริปนี้นะครับให้ผมเป็นหนังสือก็สปอนเซอร์เจ้าหลักๆของเราทรอสโดยคุณเองก็สนับสนุนพวกโรออนพวกอะไรไฮจีนิกโปรดักต์อะไรต่างๆนะครับที่เราติดตัวไป ก็ขอบคุณสิงห์ขอบคุณ Tag Heuer นะครับแล้วก็สปอนเซอร์เฉพาะทริปนี้นะครับ Porsche นะครับทั้ง Porsche AG แล้วก็ Porsche Thailand
แล้วก็ Porsche Asia Pacific เป็นการร่วมมือครั้งใหญ่ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านมากๆนะครับช่วยเหลือในทริปนี้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นทริปที่ใหญ่เหมือนกันนะฮะสำหรับพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับระหว่างทริปครับสวัสดีครับ เต้นอูดูโอ powered by Tross Cross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film Swiss Wax in partnership with Tag Heuer Beer Sing